ซื้อขนมมาใหม่อยากกินเปล่า เอาสิ แต่ต้องชนะพี่ก่อนนะ สบายเกมอะไรก็มาเหอะ งั้นแข่งเกม A I O U ใครกินทาโร่โลหมดก่อนคนนั้นชนะ ได้ นี่พี่เพิ่งซื้อมาเลยนะ เลือกเลยจะเอารสไหนรสเค็มข้นรสบาร์บีคิวรสสาหร่ายเกาหลีเอาไหนเลือกเลย เอ๊ะ แต่ปกติมันต้องมีซอสด้านในไม่ใช่เหรอพี่เต็ม อันเนี้ยแบบใหม่ไม่มีซอสข้างในแล้วนะรสพลาสติกกินง่ายแต่ยังอร่อยเหมือนเดิม ดีแบบนี้กินง่ายเลยแกะทีเดียวก็กินได้แล้วฮะ 3 2 1 A E I O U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  A E พี่แต้มหมดแล้วเย้ พี่ชนะคราวแล้วโลที่เหลือที่ขอนะ โอ้โหขอใจได้ไหมอ่ะ